ดีทีมงานได้มาพาพี่น้องได้มาเบิ่งบรรยากาศทะเลกรุงเทพนะครับทางเทียนทะเลบางขุนเทียนนะครับเป็นทะเลบางขุนเทียนมื้อนี้มาแต่เว้นครับอากาศแดดจ้าเลยครับร้อนแห้งครับมื้อนี้บรรยากาศรอบๆนะครับทะเลบางขุนเทียนเป็นที่จุดชมวิวถ่ายรูปเป็นปกตินะครับมันแดดจ้าอยู่กับคนกับบ่ทันมากำลังเริ่มทยอยมากันนะครับเนาะเดี๋ยวทางทีมงานเฮาก็สิพากันย่างเลาะเบิ่งธรรมชาติเรื่อยๆไปคอยติดตามชมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อกดติดตามครับวันนี้ศาลาน้อยครับอยู่ทะเลครับร่วมกันอยู่นั่นน่ะช่วงนี้มาเตเว่นขี่รถมอไซค์ของมาได้ครับโอเคอยู่ครับไปจอดมอไซค์ไว้บ่ไกลสมัครนี่จักรยานให้เตาครับจักรยานเตานะครับจักรยานเตาไกลพอสมควรครับเป็นทางดีครับเป็นสะพานงามครับเดี๋ยวหาขับออกไปเดี๋ยวไอ้ลองขับรถขี่รถไปกำลังปลูกไม้ครับยังบ่ทัน